สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพอกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำปลาทะเลเดือดนะครับผมตำปลาทะเลเดือดแซ่บๆน้ำกันนะครับมีอย่างแน่ครับพี่น้องมีเอ่อมีหมึกกระดองนะครับผมมีกุ้งนะครับแล้วก็มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับแบบว่าอันใหญ่ๆเลยนะครับจงไว้ให้กินไว้ได้นี่ตานะครับหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ซื้อมาจากแมคโครนั่นแหละครับพี่น้องเนาะครับเนาะนะครับเนาะผักเข้ากับมีสลัดแก้วนะครับผมสลัดแก้วมาบัดทีนี้มาแซ่บๆน้ำกันบ่ได้ใส่ขนมเส้นเด้ครับมื้อนี้แซ่บกุ้งเด้งคือเก่าครับนี่ได้ใหญ่ๆตอนซ่อนครับเห็นแมลงภู่อืมกรอบหวานดีครับมักทุ่มสีเหลืองนี่ไหมสีมันงามดีครับแต่ว่าความแซ่บกับพอกันแหละกับสีขาวแต่ว่ากุ้งคือบ่เด้งทอหมู่บ้านเป็นบ่เด้งทอหมู่บ้านปานใดครับแซ่บซื้อมากกล่องหนึ่งนะครับพี่น้องกล่องหนึ่งราคา240กว่าบาทครับเนี่ยหอยแมลงภู่ขอไปครับ
เบิ่งอ่อนซ่อนมันใหญ่คักใหญ่แนวอะไรก็ได้แซ่บบางอันมันก็บออกได้ครับนี่ตรงนั้นเขาเอิ้นบ่รู้ว่าเขาเอิ้นอีหยังมันเนี่ยเป็นด่างเป็นอะไรนั่นไหมครับเขาต้องเอาออกเองเด้ยำบ่ได้เด้ครับแต่ว่าบางอันเขาก็เอาออกให้เรียบร้อยนะครับเขาก็บ่ต้องจำเป็นต้องเอาออกนวดดีมากตักเตียงเตียงอันเบาแห้งแต่เนาะ6-7 เอ็ดนี่เนาะที่แรกที่เราคิดอีกอยู่ครับหอยแมลงภู่เฮ็ดหยังจบด้วยกันตำแซ่บกว่าหมูแหละทันทีเอามากินไปกินกับน้ำจิ้มกับบ่ค่อยโอบปานใดเที่ยตำแซ่บกว่าบ่มีแต่วัดก่อนเขาแซ่บนัว
แต่แมันตื่นมาอีกก็คงสิเป็นต่ำนะครับพี่น้องแข็งแข็ง หอยมันนั่งหูน้ำบานเฮามันบนยังตีนะครับคือทุนา